เฮ้ยทำเป็นหลับก็จะหลับเลยเมื่อหันไม่ทันน่ะทุกคนโอ้ยขอบคุณดาวงวดหน้าขอเลยนะโอ้โหเอางวดนี้มาแบ่งกันเรนนี่สวัสดีทุกคนดูหน่อยเรนนี่ลูกเรนนี่สวัสดีจ้าเรนนี่แปลกๆเขาบอกเรนนี่แปลกๆขอเลขบัญชีหน่อยได้เลยเดี๋ยวหลังบ้านทักหาพี่บ๊อบได้เลยต้นสวยแบบปะไม่สวยขอ67เหรอวันนี้ไม่เหนื่อยครับแต่ว่าป่วยนิดหน่อยเพราะว่าข้างหน้าเลยมีน้ำเปล่าป่ะมีอันน้ำเปล่าเหรอขอสักขวดเลยได้ครับโอ้ยสักครู่โอ้ขอบคุณครับวันที่27นี้ใครมาวันบวงสรวงบ้าง ยังไม่ได้กินเลยAre you sleepy เป็นป่วยใช่ครับนิดนึงเพราะว่าเหมือนแบบตั้งแต่กลับมาจากต่างประเทศก็มีแบบว่าป่วยนิดนึงแต่ว่าไปหาหมอมาแล้วไปหามามันดีขึ้นเพราะว่ายาแบบว่าคือยาเหมือนแบบออกฤทธิ์แรงมันเหมือนหูอื้อนี่คือแบบหูอื้อดูแลตัวเองได้เลยครับเฟิร์สเหรอฮะอยู่นี่แหละฮะนอนเล่นอยู่เฟิร์สกินยาเยอะไหมกินเยอะนะแม่คือเตรียมยาให้แม่รู้ว่าถ้าเตรียมเองไงไม่กินหายไวๆได้เลยครับหายไวๆได้เลยครับจะพยายาม27นี้เจอกันได้เลยครับผมไม่ทันนะพยายามอยู่บอลโลกเชียร์ครับเชียร์อังกฤษฮะแต่ว่าเซ็งมากผู้สานนำ1-0ก็คือมันบอกไม่ถูกไม่เหนื่อยครับได้เลยโอ้โอ้ย
ได้เลยฮะเรนนี่อยู่ไหนเรนนี่หลับแล้วครับตอนนี้กำลังเข้านอนรักพี่เติ้ลอุ้ยมันบอกรักอะไรอย่างงี้คือช่วงนี้คนป่วยเยอะใช่เหมือนช่วงนี้เหมือนหมอบอกว่าช่วงนี้เหมือนแบบว่าโควิดกับไข้หวัดใหญ่ก็กลับมาอีกครั้งระบาดอีกครั้งในช่วงนี้รอบชิงเชียร์ใครล่ะครับถ้าเป็นรอบชิงรอบอันนี้ก็น่าจะอาเจนครับข้างหลังใครครับไม่มีนะข้างหลังอย่าลืมพักผ่อนได้เลยครับพี่เติ้ลไปไหนเหรอครับตอนนี้เหรอฮะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใช่บอกแล้วเราเริ่มนับกับใครครับ สวัสดีครั ไม่ บ เห็นว่าตัวนางเลยเหรอได้ไหมหลังที่มันมาจริงเหรอที่นี่ลงที่นี่เปียกเลยแต่ว่าที่นี่เหมือนมันตกไปแบบพันเลยแล้ว ไฮพี่บ๊อบ โอเคครับ เจอกันวัน27ได้เลย ไม่ทันจริงๆนะพุ่งตรง เ
ยตื่นนะร้องเพลงให้ฟังหน่อยเดี๋ยวไม่อยากฟังเราร้องเพลง แล้วเสียงเราเสียงกลับมาแล้วนี่ก็ลองเพลงนี้สิ เราร้องเสียงช่วงนี้ร้องชอบฟังเพลงเลย นี่แค่นั้นนี่จะลองลองยังไง ไม่ใช่ร้องเลย งั้นนะ จำไม่ได้เหมือนกัน เฮ้ยใครส่งอะไรมา เขาบอกว่าเชิญคุณจัดร่วมกับครีเอเตอร์1 คนขอโทษครับ มันลองยังไงนี่ก็จะ ไม่สิร้องได้พี่เฟิร์นร้องเพอเนี่ยเฟิร์นร้อง เบอร์ลองยังไงนะลองนี่เธอกลางคืนยืนเดินดูเงียบเหงาเท่าไรว่าไงต่อ ร้องต่อสิ ขึ้นมาจะมีวันนั้นไหมวันนี้เราจะได้รู้กันว่าความสัมพันธ์มันจะร้องไม่น่าจะมือไม่ได้ไม่นอนแล้ว
ดีได้เลยนะ